สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการอัปเกรดเครื่องรับดาวเทียมนะครับเครื่อง SD ธรรมดาครับทำ329นะครับวันนี้ผมจะเอาเครื่องของไอเดียเสร็จมาทดลองอัปเกรดเพื่อเป็นความรู้แก่เพื่อนช่างบางคนที่ยังไม่เคยทำยังทำไม่เป็นนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น3328เก่าครับแต่ผมเปลี่ยนบอร์ดเอา3329ใส่เข้าไปส่วนอื่นก็เหมือนกันหมดทุกอย่างเหมือนเครื่อง3329แต่บอดี้3328เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับผมก็เสียบสายหลังจากลงไดเวอร์ทุกสิ่งทุกอย่างในเครื่องครบหมดแล้วก็มาเสียบสายกันเลยครับสายมีหลายสีนะครับมันจะมีพวกเนี่ยเหลืองแดงเขียวฟ้าเนี่ยใส่เครื่องกลุ่มของวิกโฟของไอเดียแล้วก็ไทเซ็ตรีโอจะใช้สายเส้นนี้ครับเรามาเสียบเลยครับเสียบที่ตูดข้างหลังนะครับเสียบไม่เจอรูไม่เห็นเสียบเข้าแล้วครับผมอะไรขึ้นมาหน้าจอยหลังจากเสียบเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับครบหมดแล้วก็เปิดโปรแกรมครับวันนี้ผมขอเอาซอฟต์แวร์โปรแกรมของอาจารย์มนตรีหรือของไทเซ็ตครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับจะเลือกเป็น Data Dump ก่อนนะครับนี่ครับอันนี้เป็นอัปเกรดไว้ช่วงหลังครับ Data Dump เราเลือกที่ Data Dump ครับคือดูดข้อมูลดูดไฟล์จากเครื่องตัวนี้เอามาเก็บไว้ก่อนเผื่อเราอัพเลยบนเครื่องมีปัญหาน็อกยังไงเราจะได้เอาไฟล์นี้อัพกลับไปเรามาดูเนี่ยครับแล้วก็เลือก Data Dump แล้วก็เลือกพอร์ต3ครับบางคนก็อยู่พอร์ต4แล้วแต่ครับแต่ของผมอยู่พอร์ต3ผมเสียบพอร์ต3ไว้อันนี้ตั้งชื่อไฟล์ครับที่ค้นหาตรงนี้ผมไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับเนี่ยตรงนี้เดสก์ท็อปชื่อไฟล์ว่าdump idea แล้วกันนะผมขอตั้งชื่อว่า dump idea 3329 คือ2550คีย์แล้วแต่ใครจะพิมพ์เอาเองนะครับชื่อตรงนี้ไม่สำคัญครับเลือกเดสก์ท็อปถูกต้องกดเซฟครับแล้วก็กดทุกอย่างเราเซตพอร์ต3คือคอม3 Data Dump ครบกด next เลยครับแล้วมันจะหาเช็ค serial port หาเจอเรากดดูก่อนนะครับกด power ที่ตัวเครื่องเลยครับดูมันจะเจอไหมถ้าเจอมันจะขึ้นอย่างนี้ครับเสร็จอย่างนี้เลยตามนี้เลยครับช้าสักหน่อยนะครับประมาณนาทีกว่าๆรอแป๊บหนึ่งเสียงไมค์ซ่าเจ้าช็อตไปบ้างขอโทษด้วยนะครับไมค์ไม่ค่อยดีใช้มา4-5 ปีแล้วไม่ยอมซื้อสักทีซื้อมาสมัยเล่นแคมพ็อกเป็นดีเจแคมพ็อกเกือบ10 ปีแล้วเพิ่งไมค์ตัวเนี้ยคุ้มแล้วเดี๋ยวจะถอยใหม่ทุกตัวอีกใช้โปรแกรมของอาจารย์มนตรีนะครับไทเซ็ตอะไรโปรแกรมมีหลายตัวแต่ผมเลือกใช้ตัวนี้มาใช้ครับวันนี้เวอร์ชัน 4.0.1 ครับใกล้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วบอก STB Dump Data คือขีดขึ้นว่า Full แล้วครับ Fully หรือ Full แหละเขาก็กด Finish แล้วครับเสร็จแล้วครับผมหลังจากเสร็จแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเรามาเปิดโปรแกรมอีกทีหนึ่งเลือกคอม3เหมือนเดิมครับแต่ตรงนี้เราไม่ต้องนั่นแล้วก็อยู่เหมือนเดิมแล้วก็อัปเกรดนะครับขึ้นแล้วก็ค้นหาไฟล์ที่เราเอาเมื่อกี้ครับที่ดัมมาเนี่ยอยู่หน้าเดสก์ท็อปเนี่ยดูที่มันอยู่ตรงไหนเนี่ยไอเดีย3329หรือจะเอาไฟล์ที่อื่นก็ได้มันจะเป็นที่ดัมมานะครับจะเอามาจากไหนก็ได้หรือไปแปลงมาจากที่อื่นเอามาอัพก็อัพเหมือนกันหมดครับแบบนี้เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็น D-Tag ไม่ใช่ D-Tag ว่าโทษทีเป็นไทเซ็ตหรือว่าไอเดียดีโอทุกสิ่งอัพเหมือนกันหมดนะครับ
อยู่แนวนี้หมดซอฟต์แวร์เขาใช้ตัวเดียวกันครับไม่ใช่ว่าอันนี้เป็นของไทยแซดต้องใช้ไทยแซดไม่ใช่นะครับคือใช้ได้ทุกตัวครับทุกรุ่นครับที่เป็นเครื่องตัว329อันนี้ครับแบบนี้ครับแล้วก็คลิกแล้วครับดับเบิลคลิกก็ได้หรือเปิดก็ได้ครับผมคลิกเปิดนะครับเปิดแล้วกด next นะครับกด next ดูมันจะเจอไหมเจอแล้วครับผมเจอพอร์ตแล้วครั้งนี้จะเร็วหน่อยนะครับกำลังอัพอยู่ครับผมเดี๋ยวมันจะเบิร์นอีกรอบหนึ่งครับ8990แล้วแป๊บเดียวครับอัพเร็วมาก100%แล้วครับแล้วมันจะเขียนมาบอกว่าเนี่ยคลิก next start burn อีกรอบหนึ่งคลิก next เลยครับผมอันนี้แป๊บเดียวครับห้ามปิดเครื่องจนถึง 100% นะครับถึง 100% แล้วถือว่าเสร็จครับตรงนี้ครับขึ้นมาfull หรือ fully นึงนะครับผมเสร็จแล้วแล้วก็ฟินเน็ตคือจบสิ้นจุดหมายปลายทางที่เราทำถอดออกได้เลยเสร็จแล้วครับปิดเครื่องถอดสายได้นะครับเสร็จแล้วถอดสายที่ตูดออกเลยนะครับผมถอดแล้วทิ้งไปเลยเครื่องปกติครับมาเลยขึ้นแล้วครับเลข0นะครับแล้วบางทีถ้าไฟล์ไม่สมบูรณ์หรือไฟล์ผิดรุ่นเครื่องอาจจะน็อกได้นะครับแล้วก็มันอาการตัวหนังสือจะไม่ครบมันเป็นแหวงขาดมีหลายอย่างแต่นี้ผมทดลองเฉยๆครับคือไฟล์สมบูรณ์ดีใช้ได้ครับถ้ามีเครื่องต่อรับสัญจอต่อทีวีต่อจานแล้วก็เสียบได้เลยแต่ผมไม่ได้ต่อครับเครื่องเลยครับสาธิตแค่นี้ครับวิธีอัพเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมครับผมขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์มนตรีด้วยครับมอบเสื้อมาให้ตัวนึงใส่กันจะขาดแล้วเนี่ยเมื่อไรจะแจกอีกไม่รู้เนี่ยขออีกตัวนะอาจารย์